วันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ่อนสนับสนุนโดย Meier A World Leader in Cookware ผงพะโล้ผงหมูแดงตราแม่พลอยวุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำมาแล้วค่ะเมนูวันนี้ของเรานะคะคือผัดวุ้นเส้นต้มยำทะเลแห้งเย้อย่างสมมุติว่านี่วุ้นเส้นเนี่ยขอถามหน่อยนะวุ้นเส้นเนี่ยนะสมมติว่าเราแกะออกมาจากขอปุ๊บเนี่ยแช่น้ำค่ะเราควรแช่น้ำนานแค่ไหนคะ10 มินิท10 นาทีเท่านั้นก็คือพอ10 นาทีปุ๊บเราก็เอาไปพักเอาไว้ถูกต้องแล้วเราก็ทำอย่างอื่นก่อนอย่านานกว่า10 นาทีนะคะเพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะแบบเละไปหมดไม่ได้ไม่ควรอย่างการเลือกวุ้นเส้นที่ดีนะคะก็ต้องดูคุณภาพสินค้าว่าคุณภาพสินค้าของเขาเนี่ยนะคะได้มาตรฐานหรือเปล่าซึ่งอันนี้นะคะได้รับการรับรองจากระบบเยอะมาก GMP HACCP ISO ต่างๆคือแบบว่าดีเยี่ยมนะคะบรรจุดีอยู่ในซองที่ดีมีวันหมดอายุที่ดีนะคะใช่ค่ะที่สำคัญก็คือคุณภาพทุกเส้นแล้วก็อร่อยทุกคำด้วยแน่นอนมีคุณภาพทุกเส้นและอร่อยทุกคำวันนี้อ้อมมีอะไรมาแจกคะมีของแจกแน่นอนค่ะแต่ว่าเข้าไปดูใน Facebook ของเราเองนะคะว่าเรามีอะไรใช่ค่ะเข้าไปเล่นเกมกับเราได้นะคะเรามีแจกถึง5 รางวัลนะคะเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะอันนี้เนี่ยเราไปแช่น้ำ10 นาทีแล้วเราก็มาพักไว้เรียบร้อยแล้วถูกต้องค่ะโอเคค่ะหลังจากนั้นนี่นะคะอีกหนึ่งอย่างที่ง่ายมากๆค่ะนี่คุณคะขอให้เอามาเครื่องแกงของเราใช่ค่ะเครื่องแกงอันนี้นะคะเป็นเครื่องแกงต้มยำนะก็จะมีเอาอีกแล้วนะมีของเยอะแยะมากอยู่นี้มีตะไคร้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำตาลหัวหอมพริกชี้ฟ้ากระเทียมหูอะไรก็ไม่รู้ผิวมะกรูดยากเกินไปค่ะซื้อมา1ซองเลยแล้วก็1 2 3ปิ้งเรียบร้อยง่ายมากคุณผู้ชมจะต้องบอกว่าเนี่ยเจี๊ยบอ้อมทำอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดมันง่ายจริงๆนะมันง่ายมันไม่ได้ยากเลยอ่ะเราแต่งตัวสวยๆเราก็ทำอาหารได้นะคะพอกันทีเนาะพอกันทีค่ะหยุดแล้วค่ะที่จะมานั่งโคลกเอาไอ้นู่นใส่ไอ้นี่ใส่แล้วมาโขลกทุกวันนะคะจริงๆต้องบอกว่าแค่ซองเดียวนะคะก็ได้เครื่องต้มยำรสชาติดีมากดั้งเดิมนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าใส่เข้าไปยังไงก็อร่อยนะกี่ครั้งก็อร่อยแล้วไม่ได้ทำแค่เมนูเดียวนะคะจริงๆจะเป็นต้มยำกุ้งหรือว่าสารพัดยำต้มยำต่างๆทำได้หมดฉีดซองใส่เข้าไปนะอร่อยแน่นอนจริงๆแล้วจะบอกให้ว่าแค่พริกแกงนี่ผัดกับวุ้นเส้นแล้วก็พวกซีฟู้ดพวกนี้ก็อร่อยแล้วนะคะแต่ว่าเราอยากจะให้เห็น texture นี่ใส่กระเทียมเข้าไปค่ะ texture ของแบบต่างๆค่ะวันนี้ซีฟู้ดมีอะไรบ้างคะพี่อ้อมซีฟู้ดของเราก็จะมีปลาหมึกหอยแมงภู่และกุ้งค่ะกุ้งเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราเลือกเนี่ยไม่ยากเลยก็คือแค่ดูว่าแบบว่าเนื้อมันแน่นหรือเปล่าแล้วก็เปลือกกุ้งเนี่ยตรงเปลือกหัวมันเนี่ยก็จะต้องใสๆมองเห็นเข้าไปได้หอยก็คือก็ต้องฝาปิดถ้าฝาเปิดก็แปลว่า already dead ใช่แต่ว่าพอเอาไปต้มอะไรปั๊บนึงมันจะเปิดเองนี่คือเห็ดนางฟ้าถ้าเกิดเราทำอาหารแล้วบางทีสมมติว่าเราจะผัดแห้งก็ตามนะคะแต่แบบยังไงเราก็สามารถเติมน้ำได้นะใช่ค่ะจริงๆว่าแล้วเวลาผัดแห้งหรือว่าผัดอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะอาหารเนี่ยจะติดกระทะแต่ถ้าเกิดเราเลือกกระทะเคลือบผิวลื่นเนี่ยนะคะอาหารก็จะไม่ไหม้ติดกระทะแน่นอนนะคะและที่สำคัญจะทำให้อาหารสุกอย่างทั่วถึงเพราะถ้าเกิดเรากินอาหารที่ไหม้ติดกระทะบ่อยๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเป็นมะเร็งเป็นสารก่อมะเร็งอย่าไม่ดีและที่สำคัญอ่ะกระทะอันนี้เขามีหลายสีนะใช่มีสีแดงสีชมพูและคุณจะเอาสีฟ้าของเขาจะเอาสีชมพูเขาจะเอาสีฟ้ามันน่ารักอ่ะทำแล้วมีความสุขอ่ะสีมันวัยรุ่นอ่ะเนี่ยหายไปไหนอ่ะก็พี่ผัดแรงหอยหายอ่ะนั่นนี่ค่ะบีบมะนาวหน่อยนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าฉันอยากทำเป็นแบบต้มยำอย่างเงี้ยก็คือแค่ใส่น้ำให้มันเยอะเข้าแล้วก็ไม่ต้องใส่เส้นถูกก็เป็นต้มยำสิต้มยำได้เพราะฉะนั้นก็คือสามารถทำได้หลายแบบถูกต้องค่ะเสร็จแล้วน่ากินมากๆ
คนนะคะอยากแนะนำสถานที่ใหม่ๆร้านอาหา ค่ะ รใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆนะคะก็เข้ามาใน Facebook หรือว่า Instagram ของเราได้เลย ใช่ ตามที่ข้างล่างนี้นะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนขอไปรับประทานแซ่บๆกันก่อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณชุดเครื่องครัวไมเออร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันเดิมๆที่เคยมีให้เป็นหนึ่งวันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ่อน